เวลาเราเดินเข้าร้านหนังสือก็เห็นหนังสือพัฒนาตัวเองวางเรียงอยู่เต็มชั้นเวลาดูอัปเดตพอดแคสต์ตอนใหม่หรือว่าเข้า YouTube มาเนี่ยก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเต็มไปหมด productivity minimalism ออกกำลังกายก็ดีกิน IF ก็มาการงานสุขภาพการเงินความสัมพันธ์เรามีสิ่งที่จะต้องพัฒนาตัวเองมากมายเต็มไปหมดล่าสุดก็มีคนถามนัดว่าคุณนัทถามจริงเหอะคนเรานี่มันจะต้องดีขึ้นเก่งขึ้นไปถึงไหนคนเราต้องพัฒนาตัวเองไปจนถึงเมื่อไหร่นัดฟังแล้วนัดก็เป็นคำถามที่น่าสนุกจังก็เลยอยากจะหยิบคำถามนี้มาคุยกับทุกคนวันนี้นะคะวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะวันนี้มาตอบคำถามกันนะคะนัดขอแยกตอบคำถามนี้ออกเป็น2ส่วนนะคะประเด็นแรกคือเรื่องเกี่ยวกับตัวเรากับประเด็นที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะความสามารถของเรามาดูประเด็นแรกกันก่อนค่ะส่วนตัวแล้วนั้นมองว่าการพัฒนาตัวเองไม่ได้ทำลงไปเพื่อที่จะให้เรากลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นแต่เพื่อที่จะทำให้เรากลายเป็นเราในเวอร์ชันที่จริงแท้ต่อตัวเรามากขึ้นค่ะ หลายปีที่อยู่กับการพัฒนาตัวเองมาเนี่ยก็มองเห็นการพัฒนาตัวเองหลายรูปแบบแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองสายไหนสุดท้ายมันก็จะพุ่งตรงมาอย่างสิ่งเดียวกันคือสิ่งที่เรียกว่าภาวะผู้นำในตัวเราค่ะคำว่าภาวะผู้นำในตัวเราเนี่ยคือคุณยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องไปนำทีมนำองค์กรหรือว่าเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำชุมชนยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยนะแค่ถามว่าเราสามารถเป็นผู้นำของตัวเราเองได้หรือเปล่าคุณสามารถเป็นผู้ปกครอง เป็นผู้นำทาง เป็นผู้ลงมือปฏิบัติ เป็นผู้ปกป้อง เป็นผู้ดูแลตัวเองได้ไหม คุณสามารถรู้สึกสบายใจเวลาที่อยู่กับตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ได้หรือเปล่า คุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยคือ integrity นะคะคำนี้แปลง่ายๆว่าการทำพูดคิดตรงกันค่ะเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกค้าคุณสามารถเป็นคุณอย่างที่เป็นคุณอย่างเสมอต้นเสมอปลายได้หรือเปล่า สิ่งที่สนุกเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองก็คือมันจะทำให้คุณเกิดการตระหนักรู้เกี่ยวกับตัวเองค่ะคุณจะมองเห็นแล้วก็เข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นคุณจะมองเห็นจริงๆว่าตัวคุณคิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วเกิดความสงสัยว่าที่จริงแล้วฉันเป็นคนยังไงกันแน่นะแล้วพอเราฝึกฝนตัวเองมาจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเราจะมองเห็นตัวเองชัดขึ้นค่ะเราจะมองเห็นความคิดคำพูดการกระทำความรู้สึกของเราชัดเจนมาก ชนิดว่าเวลาที่เราเห็นสิ่งที่เราทำคำพูดที่เราใช้หรือว่าเสียงที่มันก้องอยู่ในหัวเนี่ยเราสามารถบอกได้เลยว่านั่นไม่ใช่ตัวเราจริงๆสักหน่อยนั่นไม่ใช่ฉันเลยสักนิดหน้ากากที่เราใส่เพื่อเข้าสังคมพฤติกรรมที่ทำลงไปเพราะว่าใครๆเขาก็ทำกันข้าวของที่มีเพราะว่าใครๆเขาก็มีกันสิ่งเหล่านี้พอถึงจุดๆหนึ่งคุณจะมองเห็นเองว่า มันใช่เราหรือไม่ใช่เรานะแล้วพอคุณมาถึงจุดๆเนี้ยคุณก็สามารถตัดสินใจได้ว่าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมต่อแบบที่มันไม่ซื่อตรงกับตัวเองหรือเลือกที่จะปล่อยมือถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยมือมันก็คือการค่อยๆแกะชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ตัวเราออกไปทีละชิ้น2ชิ้นค่อยๆแกะค่อยๆลอกออกไปทีละนิดทีละนิดค่ะ การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่เหมือนกับการพัฒนาที่ดินหรือว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์พวกนั้นนะคะเพราะว่านั้นน่ะมันคือการรื้อจากสิ่งเก่าที่มันไม่ค่อยดีละไปสู่สิ่งใหม่ที่มันดีกว่าที่มันใช้ไรกว่านะคะแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นกับการพัฒนาตัวเองอะมันก็คือการหาหน้ากากอันใหม่ที่สวยกว่าที่ใหม่กว่าที่ร่วมสมัยมากกว่ามาใส่แต่มันก็คือการที่เรายังคงแบกน้ำหนักของหน้ากาก ที่ไม่ใช่เราจริงๆเอาไว้อยู่ดี ดังนั้นการพัฒนาตัวเองในความเข้าใจของนัดนะมันก็คือในที่สุดแล้วเราก็ได้รู้จักตัวเองแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่ซื่อตรงกับตัวเราจริงๆมายาคติที่คอยบังตาอยู่ตอนนี้เราก็มองเห็นละแล้วเราก็เลยสครับมันออกไปเหมือนขัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้มันลอกร่อนออกไปขัด เอาแพทเทิร์นของพฤติกรรมที่ไม่ทำประโยชน์เราละให้มันหลุดลอกออกไปแล้วตัวเราก็เลยเบาขึ้นสบายขึ้นสบายใจที่ได้เป็นตัวเองค่ะมีคำพูดหนึ่งของเกเบรียลเบิร์นสตีนที่นัดชอบนะคะเธอบอกว่า I celebrate progress awareness not perfection is the goal ฉันเฉลิมฉลองให้กับความคืบหน้าเป้าหมายไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ
แต่คือการมีสติค่ะนั่นคือคำตอบของนัทในประเด็นที่1แต่ว่าในโลกของการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันยังมีอีก1สิ่งค่ะสิ่งที่เรียกว่าทักษะนัทเคยพูดเรื่องทักษะ3ระยะเอาไว้แล้วในตอนที่ชื่อว่าหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้ทำไงดีคะพาร์ท2นะคะหลักๆก็คือทักษะใดๆก็ตามเนี่ยมันจะมีอยู่3ระยะก็คือ get going get better แล้วก็ become great ค่ะไม่ว่าความสามารถนั้นของคุณจะคืออะไรจะเป็นการจัดดอกไม้หรือว่าการเขียนโค้ดจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ทะเลน้ำลึกหรือว่าการจัดอีเวนต์หรือคุณแค่อยากทำสนุกๆชอบทำเพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกหรือว่าคุณจะทำจนเป็นผู้เชี่ยวชาญก็แล้วแต่เนี่ยทักษะของเราจะมีอยู่3ระยะแบบนี้นะคะพอคุณทำสิ่งนี้มาได้จนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งคุณก็จะเกิดคำถามกับตัวเองว่าเราควรทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นกว่านี้ไหมยกตัวอย่างเช่นคนเดี๋ยวนี้ชอบถ่ายรูปกันใช่ไหมคะส่วนตัวแล้วนัดก็ใช้แค่กล้องมือถือเนี่ยแหละค่ะไม่ได้ไปขวนขวายว่าจะต้องมีกล้องโปรกล้อง DSLR ไม่ได้ไปพยายามตามหาว่าพรีเซตสวยๆอันนั้นอันนี้ดีงามต้องหัดใช้ Lightroom ให้เป็นสิไม่เลยค่ะน้องมือถือเนี่ยเขาตั้งค่ามาให้ยังไงก็ใช้แค่เท่าที่มือถือเซตค่ามาให้เลยนะคะแค่นี้ก็ดีพอแล้วสำหรับนัดดังนั้นทักษะการถ่ายรูปของนัดเนี่ยมันก็จะคงที่อยู่ที่ระดับ get going เรื่อยไปแต่ถ้าสำหรับคุณบอกว่าไม่คุณเลือกที่จะไปต่อคุณก็จะเข้าสู่ระยะที่2ของทักษะก็คือ get better มันอาจจะเป็นว่าคุณเคยไปเห็นผลงานของคนอื่นที่เทพมากๆเจ๋งมากๆแล้วคุณก็รู้สึกเกิดแรงบันดาลใจอยากทำให้ได้แบบนั้นบ้างหรือไม่ก็คุณอาจจะพบว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันทำไมยุ่งยากใช้เวลานานแล้วก็ทำไมต้นทุนสูงขนาดนี้มันไม่มีวิธีที่มันทำให้ง่ายกว่านี้ไวกว่านี้แล้วก็ใช้ต้นทุนน้อยกว่านี้ได้ยังไงกันเพราะคุณไม่พอใจแบบนั้นคุณก็เลยเริ่มต้นลงมือเรียนรู้ลองผิดลองถูกแล้วก็ทำนะคะจนในที่สุด ก็เกิดการพัฒนาฝีมือแล้วก็ผลงานของตัวเองให้มันดีขึ้นออกมา และถ้าเกิดคุณยังสามารถรักษาจิตใจที่อยากจะทำให้ดีขึ้นอยากรับคมฝีมือของตัวเองให้มันเก่งขึ้น สร้างงานออกมาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ พอถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะไปถึงจุดที่เรียกว่า become great ก็คือคุณเข้าสู่ระยะที่3เป็นระยะที่น้อยคนจะมาถึงได้นะคะ เพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาการทุ่มเทแรงกายแรงใจต้องอาศัยความแม่นยำแล้วก็ความพิถีพิถันค่ะสรุปก็คือคนเราต้องดีขึ้นเก่งขึ้นไปถึงไหนก็ขึ้นอยู่กับระดับสติการรับรู้ของเราค่ะคุณรู้ตัวไหมว่าถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดแค่นี้หรือจะไปต่อคุณรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ตัวคุณรู้สึกยังไงคุณรู้ตัวไหมว่าตัวคุณต้องการอะไรกันแน่แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเราก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะก็ดีอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมาจบลงตรงที่คุณซื่อตรงกับตัวเองหรือเปล่าที่จริงแล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่แล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะสำรวจตัวเองแล้วก็ทำความรู้จักตัวเองอย่างสนุกสนานค่ะชีวิตของเรามันมีหลายแง่มุมมากเลยให้เราได้ทำความรู้จักตัวเองได้มากมายไม่รู้จบนะคะทำความรู้จักตัวเราจัดการตัวเราแล้วก็ดูแลตัวเราและเราก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราจริงๆขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ